ฟุตบอลฮิสตอรี่คลิปนี้ขอเสนอเอเบเรชีเอเซ่นักเตะที่ถูกปฏิเสธถึง2 ครั้งสู่ผู้รับเหมาที่เซลเฮิร์ดพาร์คยิงไกลดีฟรีคิกเฉียบตัวรับจบลูกตั้งเตะของพาเลตทั้งมีสกิลเลี้ยงผ่านคู่แข่งได้มากที่สุดคนหนึ่งของลีกมีวิสัยทัศน์การจ่ายบอลที่เฉียบขาดมันสมองเทคนิคยอดเยี่ยมครองบอลเหนียวแน่นมีอิสระในการเล่นลีราดีผิวไหวเหมือนสายน้ำพ่อมดแห่งปราสาทเรือนแก้วเอเบเรชีเอเซ่ย้อนกลับไปในวัยเด็กเขาเกิดวันที่ 29 มิถุนายน 1998 ที่เมืองกรีนวิชอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของลอนดอนครอบครัวของเขาเป็นชาวแองโกลาไนจีเรียมีเชื้อสายแอฟริกันทางตะวันออกเอเซ่เติบโตขึ้นที่แฟลตแห่งหนึ่งซึ่งเป็นชุมชนแออัดที่เต็มไปด้วยการก่ออาชญากรรมมั่วสุมยาเสพติดการลักขโมยต่างๆเป็นสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยอบายมุขซึ่งมันเป็นสถานที่ที่ครอบครัวเขาอพยพมาจากแอฟริกาก่อนที่เจ้าหนูเอเซ่จะเกิดและสามารถอยู่ได้แต่สถานที่แบบนี้ด้วยความเป็นคนชั้นกลางค่อนไปทางล่างมีความเป็นอยู่ที่ลำบากมากๆและเมื่อเจ้าหนูเอเซ่เกิดมาเขาก็ถูกสั่งห้ามออกจากบ้านไม่ให้ไปสุงสิงกับใครเลยเพราะกลัวลูกชายจะเสียคนนั่นจึงทำให้เอเซ่น้อยไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นที่รุ่นราวคราวเดียวกันมากนักแต่ถึงแม้สภาพแวดล้อมจะเป็นแบบนั้นตัวเขาเองก็มีความตกหลุมรักกีฬาฟุตบอลอย่างสุดหัวใจจากการดูคลิปของโรนัลดินโญ่ตำนานทีมชาติบราซิลผู้เป็นไอดอลของเขาทำให้เอเซ่ซึมซับและจดจำทักษะสไตล์การเล่นของชายอัจฉริยะลูกหนังผู้นี้มาเขาเคยออกมาเผยเรื่องนี้ครับว่าดูคลิปของโรนัลดินโญ่ตลอดตั้งแต่เด็กและทำให้เขาชอบทักษะชอบเลี้ยงผ่านคู่แข่งสิ่งเหล่านี้มันสร้างความหลงใหลฟุตบอลให้ตัวเขาแบบเต็มกลับมาที่วัยเด็กของเขาเอเซ่ได้ไปเข้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในละแวกบ้านมันจึงทำให้เขาเริ่มมีเพื่อนมากขึ้นแล้วก็มักจะเล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆหลังเลิกเรียนเล่นยันค่ำยันดึกจนบรรดาคุณพ่อคุณแม่ต้องมาตามตัวกลับบ้านจากความหลงใหลฟุตบอลนี้ครับทำให้เอเซ่เริ่มมองฟุตบอลเป็นเหมือนศิลปะและมองว่าฟุตบอลนี่แหละที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเขาได้เขาเป็นเด็กที่มีความกระตือรือร้นและตั้งใจจะเอาดีในด้านนี้เป็นอย่างมากครับจนถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมเอเซ่ได้ไปคัดตัวกับทีมเยาวชนของอาร์เซนอลในปี 2006 ด้วยวัย 8 ขวบและเขาก็ทำได้ครับเขาได้เข้าไปเป็นนักเตะเยาวชนของอาร์เซนอลเต็มตัวแต่ชีวิตที่นั่นมันไม่ได้เป็นแบบที่เขาฝันเอาไว้เลยครับด้วยรูปร่างที่เล็กและบางเกินไปในตอนนั้นอีกทั้งในอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลยังมีคู่แข่งวัยเดียวกันที่ขวางทางเขาอยู่มากมายจนในปี 2011 หลังจากอยู่กับอะคาเดมี่ไอ้ปืนใหญ่มา 5 ปีเขาถูกปล่อยตัวออกจากสโมสรครับอาร์เซนอลปฏิเสธเอเซ่และไม่คิดว่าเด็กตัวเล็กคนนี้จะมีอนาคตสดใสที่ดีได้ทั้งยังประเมินเอเซ่ว่ายังไม่ดีพอที่จะขึ้นไปเล่นในระดับต่อไปได้แต่ทางด้านอาร์เซนอลกลับไปเอาเอ็ดดี้เอ็นเคเทียที่ถูกปฏิเสธจากเชลซีเข้ามาแทนความฝันในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพของเอเซ่มันแทบจะแตกสลายครับการถูกปฏิเสธมันทำให้ผมเจ็บปวดมากมันไม่ง่ายเลยกับการแบกรับตัวเองในฐานะนักเตะอาร์เซนอลเขากล่าวถึงช่วงเวลานั้นครับหลังจากที่ถูกปล่อยตัวออกจากอาร์เซนอลเขากลับมาทำใจกับครอบครัวสักพักหนึ่งทางครอบครัวก็ซัพพอร์ตและให้กำลังใจเขาอย่างเต็มที่หลังจากนั้นเอเซ่ได้รับการเยียวยาและมีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้นเขาจึงเลือกที่จะทำตามความฝันต่อโดยย้ายไปเข้าร่วมอะคาเดมี่ของฟูลแลมและเริ่มกลับมามีความสุขกับฟุตบอลอีกครั้งก่อนที่จะถูกส่งตัวไปให้เรดดิ้งใช้งานเป็นเวลา 4 เดือนจนมาถึงมิลวอร์และที่นี่ความสุขในการเล่นฟุตบอลของเขามันก็หมดลงไปอย่างรวดเร็วครับเนื่องจากมิลวอร์ตัดสินใจปล่อยตัวเขาด้วยเหตุผลเดียวกับตอนอาร์เซนอลเป็นอีกครั้งที่เขาถูกปฏิเสธครับกับในวัยเพียงแค่ 17 ปีเด็กหนุ่มที่กำลังเติบโตและทำตามความฝันแต่เขากลับถูกปฏิเสธถึง2 ครั้ง 2 ครามันมีผลกับความเจ็บปวดทางอารมณ์ลึกๆแน่นอนครับเขากลับมาบอกกับพ่อแม่ทั้งน้ำตาว่าจะเลิกเล่นฟุตบอลและเปลี่ยนเส้นทางไปเรียนต่อมหาลัยพร้อมกับหางานพาร์ทไทม์ทำไปด้วยแต่แล้วจุดพลิกผันที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเอเซ่มันก็มาถึงครับเขาได้รับข้อเสนอจากควีนส์พาร์คเรนเจอร์เพราะผู้จัดการทีมในตอนนั้นอย่างคริสแลมซี่ชื่นชอบสไตล์การเล่นของเขามากเอเซ่ตอบรับข้อเสนอของ QPR ทันทีครับทั้งยังได้เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกในชีวิตเมื่อเดือนสิงหาคม 2016 ในวัย 18 ปีหลังจากมาร่วมทีมควีนส์พาร์คเรนเจอร์และด้วยอายุที่ยังน้อยเขาก็ถูกปล่อยตัวไปเก็บประสบการณ์เพิ่มเติมที่วีคอมวันเดอร์ทีมในลีก 2 อยู่ครึ่งฤดูกาลและด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมเกินไปแล้วทำให้ต้นสังกัดที่แท้จริงอย่างควีนส์พาร์คถึงขั้นต้องดึงตัวเขากลับมาก่อนกำหนดในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังและที่ควีนส์พาร์คเขากลับมาแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวครับพร้อมทักษะการไปกับบอลสกิลเทคนิคเลี้ยงผ่านคู่แข่งในบทบาทเพลย์เมคเกอร์ของทีม
ซีซั่นต่อมาเขายังสานต่อผลงานที่ยอดเยี่ยมในแชมเปี้ยนชิพกับ Queen's Park Rangers ครับโดยเฉพาะปีสุดท้ายในถิ่น Loftus Road เขายิงไป14ประตูจาก48นัดในทุกรายการทั้งยังคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรดาวรุ่งยอดเยี่ยมและติดทีมยอดเยี่ยมของลีกแชมเปี้ยนชิพเลยทีเดียวเอเซ่อยู่กับ Queen's Park Rangers เป็นเวลา3ปีก่อนจะย้ายไปคิสตันพาเลซค่าตัว17ล้านปอนด์ในซัมเมอร์ปี2020ชีวิตใหม่ในพรีเมียร์ลีกของเอเซ่เขาแทบไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยครับภายใต้ผู้จัดการทีมอย่างรอยฮอดสันเขาได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นตัวหลักของทีมในเวลาต่อมาเอเซ่เล่นได้แทบทุกตำแหน่งในแผงกองกลางของระบบรอยฮอดสันทั้งปีกซ้ายกลางลุกรวมไปถึงตัวเชื่อมเกมจุดเด่นของเอเซ่คือวิสัยทัศน์การจ่ายบอลจากทุกพื้นที่ในสนามทั้งยังเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ในการเล่นลูกตั้งเตะต่างๆไม่ว่าจะเป็นเตะมุมฟรีคิกจุดโทษรวมไปถึงทักษะการยิงไกลที่เป็นทีเด็ดซึ่งหาไม่ได้ง่ายๆในคนคนเดียวแม้จะไม่ได้เล่นในตำแหน่งที่ถนัดมากนักแต่เขาก็ทำผลงานได้ไม่เลวครับ4ประตู6แอสซิสต์กับฤดูกาลแรกบนเวทีพรีเมียร์ลีกแต่แล้วสิ่งที่ไม่น่าเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นกับเขาจนได้ครับในช่วงก่อนจบฤดูกาล 2020-2021 ที่กำลังโชว์ฟอร์มได้ดีเขาได้รับอาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายอย่างรุนแรงทำให้ต้องพักยาวๆข้ามฤดูกาลและเมื่อหายเจ็บกลับมาในช่วงกลางฤดูกาล 2021-2022 กุนซือคู่บุญของเขาอย่างรอยฮอดสันก็ได้อำลาทีมไปแล้วก่อนจะเป็นพาตริก วิเอร่าที่เข้ามารับช่วงต่อซึ่งแผนของวิเอร่ามักจะใช้ 4-3-3 ที่แผงกองกลางเป็นสายพลังงานมีหน้าที่หลักคือการป้องกันคุมพื้นที่ตรงกลางสนามไม่ต้องสร้างสรรค์เกมมากนักและโดยเฉพาะการยืมคอนเนอร์ กาลาเกอร์มาจากเชลซีทั้งยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้เอเซ่ไม่สามารถสอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวจริงในยุคของวิเอร่าได้โดยลงสนามไปแค่13นัดออกสตาร์ตตัวจริงเพียงแค่6นัดเท่านั้นครับเข้าสู่ฤดูกาล 2022-2023 หลังจากกาลาเกอร์ต้องกลับไปยังเชลซีทำให้เอเซ่ได้ลงสนามมากขึ้นแต่เล่นๆไปสักพักเขากลับไปเป็นตัวสำรองอีกครั้งจนเข้าสู่เดือนมีนาคมการที่เวียร่าไม่สามารถพาทีมชนะใครได้เลย12นัดเขาถูกปลดออกจากตำแหน่งกุนซือและคนที่เข้ามาช่วยทีมก็ไม่ใช่คนไกลที่ไหนซึ่งเป็นกุนซือหน้าเก่าอย่างรอยฮอดสันการกลับมาในครั้งนี้ปู่รอยเปลี่ยนระบบมาเล่น 4-2-3-1 และใช้เอเซ่มาเล่นในตำแหน่งเบอร์ 10ที่ถนัดที่สุดของเขาและเมื่อเอเซ่มีอิสระในการเล่นมากขึ้นผลงานของเขามันกลับมายอดเยี่ยมอีกครั้งครับทั้งการสร้างเกมบุกจากแดนกลางของทีมมันก็มีความอันตรายมากขึ้นตามไปด้วยบวกกับวิสัยทัศน์อันยอดเยี่ยมของเขาทำให้เอเซ่กลายเป็นตัวกำหนดทิศทางการบุกการขึ้นเกมรุกของทีมหลังจากบูรอยกลับมาคุมทีม10นัดเอเซ่เป็นตัวจริงทุกเกมพร้อมกับทำไปถึง6ประตู1แอสซิสต์ช่วยทีมรอดตกชั้นได้แบบชิวๆจนมาถึงซีซั่นนี้เอเซ่ก็ยังคงรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับ16นัด5ประตู1แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกกับสถิติเลี้ยงบอลทั้งหมด73ครั้งสำเร็จ41ครั้งคิดเป็นอัตรา 56.16% มีจังหวะคีย์พาส31ครั้งครอสบอล65ครั้งทั้งมีการดวลชนะคู่แข่งมากสุด97ครั้งมีจังหวะง้างเท้ายิง26ครั้งเข้ากรอบมากถึง16ครั้งแสดงให้เห็นถึงฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมและสามารถพัฒนาขึ้นไปได้อีกเรื่อยๆสุดท้ายในวัย25ปีนี่คือนักเตะที่ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันครับจากเด็กที่เติบโตมาในสภาพแวดล้อมไม่ดีต้องการทำตามความฝันทั้งเป็นนักเตะก็ถูกเมินถูกปฏิเสธถึง2ครั้งด้วยเหตุผลเดียวกันมาจนถึงวันนี้เขาแสดงให้เห็นแล้วครับว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีเป็นคนที่ดีได้แม้ว่าชีวิตจะเต็มไปด้วยความยากลำบากทั้งยังเป็นคนสำคัญของทีมเป็นคนที่แทบจะแบกคริสตัลพาเลซเป็นตัวทีเด็ดในยุคของปูรอยที่มีคู่มือการใช้งานเขาและไม่แน่เขาอาจจะมีโอกาสเติบโตขึ้นและก้าวขึ้นไปอยู่กับทีมใหญ่ต่อไปก็เป็นได้ในอนาคตและนี่คือเรื่องราวของเอเบเรชีเอเซ่นักเตะที่ถูกปฏิเสธถึง2ครั้งสู่ผู้รับเหมาที่เซลเฮิร์ตพาร์ค